บทที่10หน้า205ทราบถึงดินแดนเก่าดั้งเดิมจากอดีตชาติเมื่อย้ายมาอยู่ในสถานที่ป่าห้วยกลุ่มแห่งนี้หลวงพ่อสายทองจึงได้มากำหนดจิตดูทราบว่าดินแดนสถานที่แห่งนี้นั้นเคยเป็นดินแดนเก่าดั้งเดิมที่ท่านเคยมาอยู่อาศัยมาก่อนเป็นสถานที่ที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนเมื่อหลายร้อยปีล่วงมาด้วยความที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจึงเริ่มมีนักแสวงบุญที่ทราบข่าวพระปฏิบัติต่างได้พากันเดินทางมากราบนมัสการเรื่อยๆมีจำนวนมากขึ้นแม้ภายในจิตของหลวงพ่อสายทองรับรู้มาล่วงหน้าถึงการข้างหน้าสถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่แหล่งชุมนุมนักแสวงบุญที่จะพากันเดินทางมาจำนวนมากแต่หลวงพ่อสายทองต้องยอมตัดใจเพื่อปกปิดซ่อนเร้นตนเองไม่ให้มีใครรู้จักให้มากมายเพราะจะเป็นอุปสรรคต่อการภาวนาการเดินทางของผู้คนที่นับวันจะมากขึ้นแต่การเดินทางทางจิตของหลวงพ่อสายทองที่จะต้องไปให้ถึงจุดหมายนั้นจะต้องเดินทางต่อไปสิ่งใดที่รู้ก็ทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นสิ่งใดที่ทราบทางสมาธิรู้แล้วต้องปล่อยวางเพราะต้องปล่อยให้สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะหนทางทางจิตต้องเดินต่อไปจึงไม่ปรารถนาที่จะข้องแวะเกี่ยวพันกับญาติโยมใดๆเพราะจะทำให้ตนเองล่าช้าในการเดินทางให้ถึงจุดหมายคือนิพพานในชาติปัจจุบันหลวงพ่อสายทองปิดตัวเองเร่งบำเพ็ญภาวนาอย่างหนักมุ่งหมายที่จะทำลายกิเลสให้จบในชาตินี้อาวุธอุบายธรรมใดๆจึงสรรหามาเพื่อห้ามปราบกิเลสที่อยู่ในจิตทุกวิถีทางพอถึงฤดูกาลเข้าพรรษาซึ่งเป็นพรรษาที่7ของหลวงพ่อสายทองและเป็นพรรษาแรกที่ได้มาพำนักณสถานที่ป่าห้วยกุมแห่งนี้การดำรงสมณธรรมนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ก็ยังได้อาศัยเจ้าหน้าที่พนักงานและครอบครัวที่ปฏิบัติงานและพำนักอาศัยอยู่ที่เขื่อนห้วยกุ๋มและชาวบ้านน้ำทิพย์ในการบิณฑบาตนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2536เป็นต้นมาข้อวัดในการรับบิณฑบาตเพื่อนำมาฉันของหลวงพ่อสายทองจะรับอาหารเฉพาะที่ตกลงในบาตรเท่านั้นอาหารที่คนใส่บาตรและไม่รับฉันภัตตาหารที่ญาติโยมนำมาส่งถวายภายหลังเป็นอันขาดในสมัยนั้นญาติโยมที่มีโอกาสมาพบแต่ไม่เข้าใจเรื่องราวแห่งการภาวนามักตำหนิหลวงพ่อสายทองว่าเป็นพระอะไรอยู่ยากชั้นยากญาติโยมมีศรัทธานำอาหารมาถวายตามหลังก็ไม่ชั้นให้ญาติโยมไม่สนองศรัทธากิจวัตรธุดงค์วัดบางอย่างของครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัตินั้นย่อมมีเหตุมีผลเฉพาะของท่านหารู้ไหมว่าสิ่งที่ท่านถือปฏิบัติมานั้นเป็นการขัดเกลากิเลสในเรื่องขบฉันไม่ให้จิตเกิดความกำเริบแสวงหาไม่มีที่สิ้นสุดและเป็นการสอนจิตตนอยู่เสมอให้ยินดีในสิ่งที่ได้จึงจักได้ชื่อว่านักบวชผู้ครองธรรมวินัยไม่แสวงหาเอกลาภานมิบางคนให้เกิดแก่ตนเองที่จะเป็นบ่อกเกิดแห่งตัณหากิเลสน้อยใหญ่ไม่จบสิ้นเพราะตนไม่เฝ้าระวังในการสำรวมกายใจซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสแนะนำแก่เหล่าสาวกให้ถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดตรงต่ออัตธรรมการบิณฑบาตเป็นกิจวัตรประจำวันมิได้ขาดถ้ายังชั้นอยู่เว้นจะไม่ชั้นในวันใดก็ไม่จำต้องไปในวันนั้นกิจวัตรในการบิณฑบาตต้องให้ตั้งอยู่ในท่าสำรวมกายวาจาใจมีสติประจำตนกับความเพียรที่เป็นไปอยู่เวลานั้นไม่ปล่อยใจให้พลั้งเผลอไปตามสิ่งยั่วยวนต่างๆที่ผ่านเข้ามาสัมผัสกับอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอาหารที่ได้มาในบาตรมากน้อยถือว่าเป็นอาหารที่พอดีและเหมาะสมกับผู้ตั้งใจจะสั่งสมธรรมคือความมักน้อยสันโดษให้สมบูรณ์ภายในใจไม่จำต้องแสวงหาหรือรับอาหารเหลือเฟือที่ตามส่งมาภายหลังอีกอันเป็นการส่งเสริมกิเลสความมักมากซึ่งมีประจำตนอยู่แล้วให้มีกำลังพยองพองตัวยิ่งขึ้นจนตามแก้ไขไม่ทันอาหารที่ได้มาในบาตรอย่างใดก็ชันอย่างนั้นไม่แสวงความกระวนกระวายสายแส้อันเป็นลักษณะวิบากกรรมทรมานมีอาหารไม่พอกับความต้องการต้องวิ่งขุ่นเคืองเดือดร้อนเพราะท้องปากด้วยความหวังอาหารมากยิ่งกว่าธรรมธุดงค์ข้อห้ามอาหารที่ตามส่งมาทีหลังนี้เป็นธรรมหรือเครื่องมือหักล้างกิเลสความมักมากในอาหารได้เป็นอย่างดีและตัดความหวังความกังวลต่างๆที่เกี่ยวกับอาหารได้อย่างดีเยี่ยมการชั้นมื้อเดียวหรือหนเดียวในวันหนึ่งเป็นความพอดีกับพระธุดงค์กรรมฐานผู้ที่มีภาระและความกังวลน้อยไม่พร่ำเพรื่อกับอาหารหวานคาวในเวลาต่างๆอันเป็นการกังวลกับปากท้องมากกว่าธรรมจนเกินไปไม่สมศักดิ์ดีไซน์ของผู้แสวงธรรมเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเต็มใจแม้เช่นนั้นในบางครั้งคราวยังทำการผ่อนอาหารชั้นแต่น้อยในอาหารมื้อเดียวนั้นเพื่อจิตใจกับความเพียรจะได้ดำเนินโดยสะดวกไม่อึดอัดเพราะมากจนเกินไปและยังเป็นผลกำลังใจทางใจต่อหนึ่งจากการผ่อนนั้นด้วยสำหรับรายที่เหมาะกับจริตของตน
ธุดงควัตรข้อนี้เป็นทำเครื่องสังหารลบล้างความเห็นแก่ปากแก่ท้องของพระธุดงค์ที่มีใจมักละโมบโลเลในอาหารได้ดีและเป็นทำข้อบังคับที่เหมาะสมมากทางโลกก็นิยมเช่นเดียวกับทางธรรมทางโลกเขามีเครื่องป้องกันงูดุช้างดุเสือดุคนดุไข้ดุหรือไข้ทรยศต้องอาศัยเครื่องมือหรือยาสำหรับป้องกันหรือปราบปรามกันทั่วโลกพระธุดงค์กรรมฐานผู้มีใจดุใจหนักในอาหารหรือในทางกามราคะทางที่ไม่ดีใดๆก็ตามที่ไม่น่าดูสำหรับตัวเองและผู้อื่นจึงควรมีธรรมะเป็นเครื่องมือไว้สำหรับปราบปรามถึงจะจัดว่าเป็นผู้มีขอบเขตและงามตาเย็นใจสำหรับตัวผู้เกี่ยวข้องทั่วๆไปธุดงควัตรข้อนี้จึงเป็นถ้ำเครื่องปราบปรามได้ดีหลวงพ่อสายทองได้ออกตามหาสถานที่เก่าของท่านเองได้แล้วจึงได้ทุ่มเททำความภาคเพียรโดยไม่สนใจวันคืนจะล่วงผ่านไปกี่ราตรีจิตอยู่กับกายกายอยู่กับความเพียรเฝ้าดูจิตอยู่ตลอดกาลเวลาในสมัยแรกเริ่มณแหล่งพำนักณป่าห้วยกุ่มสมัยแรกๆของหลวงพ่อสายทองได้อยู่อาศัยพำนักณถิ่นฐานเดิมร่องรอยในอดีตที่เคยเป็นเมืองเก่าแก่มาก่อนที่ยังคงเหลือหลักฐานให้ทราบคือซากโบราณวัตถุเก่าแก่ที่ขุดพบได้หลวงพ่อสายทองจึงได้มากำหนดจิตดูถึงเหตุการณ์ในอดีตที่ล่วงมาของดินแดนเหล่านี้จึงทราบทางจิตว่าสมัยนั้นเมื่อในอดีตนั้นสถานที่แห่งนี้เป็นดินแดนสถานที่ที่ท่านเคยดูแลปกครองมาก่อนเคยเป็นดินแดนที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากแห่งหนึ่งผู้คนอยู่อาศัยด้วยความผาสุกมีกษัตริย์ปกครองซึ่งหลวงพ่อสายทองได้รับทราบว่าในชาติหนึ่งนั้นท่านเคยเกิดเป็นเจ้าเมืองกษัตริย์ในสถานที่แห่งนี้มาก่อนจิตพิจารณาย้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองจึงทราบว่าในแต่ละยุคสมัยที่เคยเป็นมานั้นแต่ละภพชาตินั้นมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันออกไปตามวิถีชีวิตของผู้คนในแต่ละสมัยแต่ละภพชาติที่หมุนเวียนเปลี่ยนภพชาติอยู่ตลอดเวลาตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆนั้นเป็นอนิจจังสิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาแต่ในอดีตหลวงพ่อสายทองรับทราบทางจิตอย่างแจ่มชัดแต่ก็เก็บสิ่งที่รู้เห็นนั้นไว้ในใจเพียงผู้เดียวเพราะต้องการเก็บตัวเงียบเพื่อการเร่งบำเพ็ญภาวนาการทำความเพียรของหลวงพ่อสายทองนั้นสามารถปฏิบัติได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนื่องเพราะได้จริตตรงกับสถานที่อยู่อาศัยประกอบกับญาติโยมในขณะนั้นยังไม่มีการเกี่ยวข้องแวะมากมายเช่นปัจจุบันกายมีความวิเวกจิตวิเวกในสถานที่สัปปายะจิตวิเวกสถานที่วิเวกการทำความภาคเพียรจึงทำได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยกับจริตอดอาหารบำเพ็ญภาวนาก็สามารถปฏิบัติได้สม่ำเสมอตลอดการตลอดเวลาโดยปกติหลวงพ่อสายทองจะไม่ออกรับนิมนต์ไปยังสถานที่ใดๆอยู่แล้วใครมากราบนมัสการก็จะพบเจอท่านอยู่เสมอๆและยิ่งโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษานั้นจะเป็นช่วงที่หลวงพ่อสายทองทุ่มเทกับการทำความภาคเพียรสู้ฟัดกับกิเลสอย่างยิ่งยวดนับตั้งแต่การบวชเป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนาพรรษาที่2จิตนั้นได้อย่างรู้ถึงภูมิจิตของความเป็นพระอริยสงฆ์ขั้นระดับหนึ่งเกิดขึ้นในจิตตน